วัสดีค่ะเพื่อนกลับมาพบกับบีอีกแล้วนะคะในบีอินสปายวันนี้นะคะบีกลับมาตามคำสัญญาแล้วนะคะที่บีจะมาใช้วิธีการทำกระเป๋าใส่ขวดเจลแอลกอฮอล์แบบนี้กันค่ะซึ่งแบบนี้นะคะเหมาะกับการใส่ขวดเจลแอลกอฮอล์มากกว่าแบบที่แล้วนะคะเพราะว่ามันจะห้อยหัวแบบนี้ค่ะทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยบีบใช้งานได้อย่างสะดวกเลยค่ะและไม่ว่าเพื่อนๆจะไปขึ้นรถลงเรือที่ไหนนะคะก็พกพาไปได้ทุกที่แถมใช้งานสะดวกอีกต่างหากค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะโดยอุปกรณ์ก็จะมีผ้าขวดเจลแอลกอฮอล์กระดุมแป๊กกระดาษปากกาไม้บรรทัดสายวัดกรรไกรและอุปกรณ์เย็บผ้าค่ะซึ่งขั้นตอนแรกนะคะก็เริ่มจากการสร้างแพทเทิร์นเช่นเดียวกันค่ะเพื่อให้ขนาดพอดีกับขวดเจลแอลกอฮอล์ของเพื่อนๆที่มีขนาดแตกต่างกันค่ะโดยเริ่มจากการวัดขนาดรอบขวดแนวนอนและหาร 2เพื่อใช้เป็นขนาดด้านกว้างและวัดขนาดรอบขวดแนวตั้งจากขอบขวดด้านหนึ่งไปยังขอบขวดอีกด้านหนึ่งแบบนี้และหาร 2เพื่อใช้เป็นขนาดด้านยาวค่ะจากนั้นนะคะวาดต่อจนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้และมาร์กจุดตรงกลางเพื่อทำสายคาดค่ะซึ่งสายคาดนะคะสามารถทำได้โดยการวัดออกจากจุดกึ่งกลางด้านละ1เซนติเมตรค่ะจากนั้นนะคะวัดขนาดสายคาดที่เราต้องการด้วยการวัดจากก้นขวดถึงตำแหน่งที่เราอยากจะให้สายคาดถึงค่ะและนำความยาวที่ได้มาวาดบนแพทเทิร์นค่ะแค่นี้เราก็จะได้แพทเทิร์นส่วนของสายคาดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาหาขนาดเพื่อเว้นช่องสำหรับใส่คอขวดแบบนี้กันค่ะที่ทำได้โดยการวัดความยาวรอบคอขวดและหาร 2เพื่อใช้เป็นช่องสำหรับใส่คอขวดค่ะซึ่งการวาดแพทเทิร์นนะคะก็จะเริ่มจากการมาร์กจุดกึ่งกลางก่อนจากนั้นก็มาร์กจุดขนาดช่องที่เราคำนวณได้ค่ะซึ่งวิธีการวาดแพทเทิร์นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ก็ตัดแพทเทิร์นออกมาเลยซึ่งเมื่อตัดแพทเทิร์นออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาตัดตกแต่งปลายที่คาดกันอีกหน่อยนะคะด้วยการพับครึ่งและตัดมุมโค้งตรงปลายที่คาดแบบนี้ค่ะซึ่งก็จะมีความน่ารักนุ่มนวลขึ้นมาอีกค่ะทีนี้เมื่อแพทเทิร์นพร้อมแล้วเราจะรออะไรกันอยู่คะมาตัดผ้ากันเลยที่เริ่มจากการพับหันผ้าด้านถูกเข้าหากันจากนั้นนะคะให้จัดหกผ้าอยู่ด้านล่างแบบนี้ค่ะนำแพทเทิร์นมาวางแล้ววาดรูปตามแพทเทิร์นเลยค่ะพร้อมทั้งมาร์กจุดขนาดช่องใส่คอขวดด้วยนะคะซึ่งแพทเทิร์นที่เราวาดนอกจากจะเป็นแพทเทิร์นชิ้นหลังที่มีที่คาดตรงนี้แล้วยังเป็นแพทเทิร์นสำหรับชิ้นหน้าได้ด้วยนะคะด้วยเพียงแค่การพับแพทเทิร์นที่คาดลงแบบนี้ค่ะและก็ทำการวาดลงบนผ้าที่ให้ด้านล่างของแพทเทิร์นอยู่บริเวณสันทบเช่นเดียวกันค่ะจากนั้นนะคะทำการเว้นเผื่อเย็บรอบแพทเทิร์นยกเว้นบริเวณสันทบผ้าประมาณ 0.5 เซนติเมตรค่ะทีนี้ก็ตัดผ้าได้เลยซึ่งก็จะได้ผ้าออกมาเป็น2ชิ้นนี้ค่ะซึ่งบีขอเรียกชิ้นนี้เป็นชิ้นหน้านะคะและชิ้นนี้เป็นชิ้นหลังเพื่อให้อธิบายในขั้นตอนต่อไปให้เข้าใจกันง่ายขึ้นค่ะซึ่งขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเย็บค่ะที่เริ่มจากการนำผ้าชิ้นหน้ามาเย็บบริเวณปลายด้านบนตรงนี้ค่ะจากนั้นทำการกลับผ้าด้านถูกออกและนำมาสอดระหว่างด้านถูกของผ้าชิ้นหลังโดยหันตะเข็บของผ้าชิ้นหน้าเข้าหาสันทบของผ้าชิ้นหลังแบบนี้ค่ะและกลัดด้วยเข็มหมุดซึ่งบริเวณด้านบนนี้นะคะให้กลัดเพียงผ้าชิ้นนอก2ชิ้นเท่านั้นแต่บริเวณด้านข้างให้กลัดผ้าทั้ง4ชิ้นเลยนะคะจากนั้นวัดจากปลายด้านล่างขึ้นมา1เซนติเมตรของทั้ง2ด้าน ท
และขีดไปยังจุดมาร์กช่องที่เราได้เว้นไว้สำหรับใส่คอขวดแบบนี้ค่ะและเย็บตามนี้ได้เลยโดยเว้นช่องสำหรับการกลับผ้าประมาณ2เซนติเมตรด้วยนะคะจากนั้นเมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการขีดผ้าทั้ง4มุมบริเวณมุมที่คาดกับตัวกระเป๋าและบริเวณมุมโค้งค่ะทำการกลับผ้าผ่านช่องที่เราได้เว้นไว้ซึ่งถ้าหากกลับผ้าและบริเวณมุมยังออกมาไม่หมดนะคะให้ใช้เข็มช่วยดันออกมาค่ะต่อไปก็จะเป็นการปิดช่องที่เว้นไว้สำหรับการกลับผ้าด้วยการสอยซ่อนได้ค่ะและขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการติดกระดุมแป๊กที่เริ่มจากการลองใส่ขวดเจลแอลกอฮอล์เข้าไปก่อนนะคะและให้มาร์กจุดสำหรับติดกระดุมแป๊กค่ะทำการเย็บกระดุมแป๊กใส่พวงกุญแจแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งเราก็จะได้กระเป๋าใส่ขวดเจลแอลกอฮอล์ที่หยิบใช้งานได้สะดวกมาแล้วนะคะพี่หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะและถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปนะคะก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะติ๊งติ๊งติ๊ง